สวัสดีครับทักทายกันบรรยากาศย่ำเสาอีกคือเก่าพี่น้องพอกันในรูปแบบเขาปลาหาอยู่หากินคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศเดินทางคนเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่เกียรติพักอยู่บ้านเตรียมจัดส่งของให้พี่น้องที่ทักทายเขามาล่ะพี่น้องพวกไข่หมดแดงพวกหอยเดือมื้อนี้คนส่งปลาเดินทางคนเดียวมาหาหอยเดือล่ะพี่น้องมาหลุนน้ำกันสิได้ที่มานมอมมื้อนี้พอแล้วพี่น้องมานี่พอ2 หน่วยมันแล้วโกนแหลกเรื่องลักษณะการอยู่พี่น้องมีอยู่2 หน่วยพูนกล่องซองบ่เห็นปันไดพี่น้องปลอดภัยอยู่ดอกพี่น้องซองเบิ่งแล้วปลอดภัยอยู่บ่มีหยังมือหลวงเด้อพี่น้องมาเนี่ยใส่ยางงามเลยพี่น้องว่าแม่นตายพี่น้องมันโตใหญ่แห้งจนเปลี่ยนเป็นสีออกขาวๆคือหอยเดือตายแต่ว่าบ่ท่านตายเด้อพี่น้องนั่นหมานไป2 หน่วยคือเสียงแปลกๆอยู่ล่ะแม่นบ่เนี่ยเขาที่แรกคือบ่ถือมันสิมานอยู่บ่พี่น้องแปลกๆอยู่ลักษณะการหาก็หาตามโพรงดินอย่างที่เราพี่น้องโพรงใหม่โพรงดินมาพี่น้องหน่วยหมกหอยเอาเสียมเขียวออกมาแล้วเห็นหน่วยหนึ่งขายทำคนเดียวอยากแน่พี่น้องเกือบมันยางหนีแย่ที่แหลกบ่มีเสียงเราบ่ล่ะอุ้ยดีอยู่ดีดีอยู่พี่น้องเกือบมันหนีบางโกนนี่มีหลายเด้อพี่น้องเป็น20-30เมื่อวานมันมีคลิปเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่พักกันมาใส่ตุ่มปลากับเยเกียกับน้องลงกับมันอยู่เมื่อวานมาสับไม้เดิมอีกว่ามันพี่น้องเมื่อวานก็เลยบุมีคลิปในพี่น้องเบิ้งมองเป็นมันอีกกับบทนี่แน่นอีหลีนี่น้อยนึงพี่น้องว่าแล้วแต่ว่าใส่บ่ใหญ่บันไดงามอยู่ได้4 หน่วยแล้วพี่น้องเบิดพี่น้องมันไป2 หน่วยไปต่อพี่น้องรุ่นน้ำกันต่อตามจอมปลวกที่เป็นหูตรงที่ก็อยู่เด้อพี่น้องมี
เดือนมีนาคมพักติ๋วปงแล้วเด้อพี่น้องยอดกระลังพอกินกับแจวเลยนี่แกงใส่เห็ดเบิ่งเด้ล่อเห็ดกะฝนมาทันมาพี่น้องถ้าฝนมากก็สิได้เก็บเร็วอยู่เห็ดก็ได้เดินทางน้ำกัน3 คนเด้อพี่น้องกับน้องนุ่งที่เคยรวมเดินทางเป็นกะห้าอีกโซนหนึ่งผมมาคนเดียวโตหน่อยมันพี่น้องโคนนี่บริแย่นะหยาเก้อพี่น้องแนมไปก็เห็นแล้วผมมาสิอยู่ยังสีก็อยู่มี2 หน่วยพี่น้องเป็นโกนตามเงาใหม่คือที่ปลอดภัยอยู่ดอกคือบ่มีหยังดอกเบิ่งดีแหละ1 หน่วย2 หน่วยมันไป2 หน่วยพี่น้องโกนนี่บ่ได้ขุดยากเลยโกนนี่ใส่งามๆเลยพี่น้องกับเบิดใหญ่บักห้อยเดือล่ะพี่น้องนี่มันไป6 หน่วยแล้วเงียบแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ย่างคนเดียวพออีกแล้วพี่น้องหน่วยหนึ่งที่อยู่หน่วยเดียวเนาะพออีกหน่วยหนึ่งเก็บเหล็กผสมหน่อยละพี่น้องเดี๋ยวกับมันหลาค้นหาหลายพี่น้องถ้าค้นมหาแต่หัวปีสิได้หลายอยู่หน่วยหนึ่งมันไป7 หน่วยละมันบ่หลายได้ลาบก็เอาหาพอได้อยู่ได้กินละพี่น้องบัดฟูกบัดมันก็ได้เครื่องกระตายแยกเกตก็มีอยู่ขอหน่วยหนึ่งพี่น้องหูนี่น้อยมีหน่วยหนึ่งเจ้า4ก็อยู่บัดทีเปิดปากโซ่ไปนี่เดียวพอเลยพี่น้องนะโอ้โหอยู่บ้านนี่หูตื้นหูหน่อยๆพี่น้อง8 หน่วยแล้วได้ก่อยแล้วเด้อพี่น้องนี่ได้ลาบแล้วน้ำกันเด้อพี่น้องเพื่อกองอวกหยวกอยู่ข้างในก็เป็นโดนเสียมแตกพอดีมันอย่างเมื่อบ่ทันเนี่ยพี่น้องโพดมันแกนพูดเข้าไปพออีกหน่วยหนึ่งสรุปมัน3 หน่วยแหละเด้อพี่น้องโพดนี่หน่วยหนึ่งแตกยังเป็นหูเข้าไปอีกอยู่ลักษณะการหากะหาจังสิละพี่น้องตามโพดตามจอมปลวกถ้าเขาเห็นหูเขาก็ขุดเบิงเอาเสียมแย่เบิงฐานนี่ก็ง่ายอยู่พี่น้องโดนเสียมก็สิดังแปลกว่ามันหลวงมันหลายเลิกก็เลิกพี่น้องมันไปหน่วยหนึ่งคนเห็นหน่วยเดียวก็ยังไข่อยู่พี่น้องได้เติมกันยกบ่ถึงดอกพี่น้องมันเลิกเอาเสียมละเขี่ยออกมาเอาน้องนุ่งที่รวมเดินทาง2 คนโทรมาบังหันว่าพอไว้จีโน่นว่าท่านมาหาหอยเดือคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าพอจีโน่น
เอาหันไปตัวหนึ่งเบิดแหละพี่น้องเอา11 หน่วยเด้อพี่น้องเอาไปมากกับมันอยู่นะแต่ว่าเดินทางคนเดียวเงียบเหงาแน่พี่น้องมื้อนี้บ่มีหมู่ปากหมู่เว้าเอาพี่เอาน้องนี่ล่ะเป็นหมู่พี่น้องเอาตามโกนใหม่แบบนี้ก็อยู่เด้อพี่น้องลองแง่มึงก่อนเสื้อมันอุ้ยเลิกชุดดำเสียมมันมีก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเลิกแง่โกนนี่มีหน่วยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าตัวหน่อยมาเอาดอกตัวหน่อยแง่ปล่อยเขาใหญ่ส่วนเต้นตัวนี้ห้อยหยังนะพี่น้องนี่สีเขียวๆนี่งามแห้งโอ้อยู่โกนคือกันเด้อเพิ่นนี่คือห้อยสั่งนี่พี่น้องแต่หน่วยหน่อยหน่วยซ้ำปลายนิ้วก้อยนี่ล่ะเอาพี่น้องท่านใดหูกับคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องนี่เป็นห้อยหยังลักษณะโตกับบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่งามแห้งเอาไว้คือเก่าไปตามเบิ่งแม่งกินนู่นน้ำหนองนุ่งเพิ่นก่อนพี่น้องน้องโทรมาว่าพอแม่งกินนู่นว่าซั่นไอ้เดือกระมันมาหลายเลยเด้อพี่น้องปล่อยบักใหญ่ล่ะไปลุ้นเบิ่งแม่งกินนู่นน้ำกันพี่น้องมาเนี่ยกินนู่นใดนี่บ่อ๋อเดินทางมาหอดกันแล้วพี่น้องโอ้เพิ่นได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ได้ปนอยู่ตัวนี้โอ้กินนู่นลงแหละเนาะว่านั่งกินข้าวพอไว้กินนู่นพี่น้องโอ้ไว้แหละคุกผงกินนู่นแดงก็มีตัวนี้กินนู่นแดงกินนู่นห้อยเรือได้อยู่บ่มันเปิดอยู่อ๋อเพิ่นกับมันคือกันตัวนี้ห้อยเรือก็ได้ไปผู้เดียวทั้งๆกันพอแน่อยู่เอารอเบิ่งแม่งกินนู่นสักพักก่อนพี่น้องเชื่อมันตอนนี้ก็พอแล้วกล้วยหนึ่งโมโหว่าจะเป็นกล้วยจีโน่นยังเด้อพี่น้องนี่ลักษณะของกล้วยจีโน่นสิลงตามเงาไม้ตามขางต้นไม้ล่ะพี่น้องนี่รวมน้ำกันลองขุดเบิ่งก่อนรวมน้ำกันเด้อพี่น้องเป็นจีโน่นยังบ่ถนัดปันใดละขุดจีโน่นก็ได้ผมขุดส่วนมากหูมันเสียหอดแต่ตัวละพี่น้องนี่เอาเด็กขุดกินโน่นน้ำเพลินละพี่น้องบาทนี่กำลังได้ตัวหนึ่งนี่อีกกล้วยหนึ่งพี่น้องนี่ลักษณะกล้วยกินโน่นที่อยู่ข้างต้นไม้น้อยๆจังสิละพี่น้องมันสีหอดตะบนแล้วก็ยังหอดอีหลีพี่น้องนะมามีตัวหนึ่งเป็นจีนู่นมุนพี่น้องถ้าเป็นจีนู่นแดงนี่บางหูสิอยู่เป็น10ก็มีตัวนี้ก็ปนแสบคือกันถ้ามีฝนมาอีกจักรอบหนึ่งสิลงหลายอยู่พอทำดินกับหาหอยไปน้ำเด้อพี่น้องหวานที่นู่นถ้ามันลงหลายๆกับพ่อขุดอยู่พี่น้องเป็นที่นู่นตัวหน่อยกว่าที่ใดเป็นที่นู่นแดงอันใดเลี้ยวอยู่ใครอยู่บ่เมื่อยสิพี่น้องหุ้ยเลิกครับแต่การยังดีอยู่พี่น้องบ่ผิดหวังเริ่มเห็นแล้วพี่น้องเริ่มเห็นแล้วโมโหว่าจะมีจักหน่วยนั่นเด้เห็นชัดแล้วบาดนี่เอาคือสิบ่มีหยังดอกพี่น้องปลอดภัยดอกคือตามแนมเห็นคิดว่าประมาณ3 หน่วย
เอา2 หน่วยพี่น้องเอาขาดมา3เอา3มีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิดแล้วบ่ส่องแบตเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องปลอดภัยอยู่ตัวนี้บ่แมนก่อนดินเอาตัวนี้แมนเอาซี่เลยพี่น้องเบิดแล้วคือเอามันไป4 หน่วยเอาเดินทางคนเดียวกับมันอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้มันไปทั้งเบิด9 10 11 12 13 14 15เอามันไป15 หน่วยแล้วพี่น้องได้ก้อยบางใหญ่ได้ลาบบางใหญ่แล้วส่วนแมงจีนูนหาบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องรอยายเกดมาพุ่นล่ะผมสิหาไอ้หอยเดือก่อนเอาพี่น้องสำหรับคลิปวันที่2 มีนาคมปี66พี่น้องมาหาหอยเดือกระหมานอยู่เด้อพี่น้องเอาปลามาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องต่อกันในรูปแบบหาอยู่หากินแต่คนส่องปลาเดินทางคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ยายเกดพักผ่อนเตรียมส่งของให้พี่น้องนำล่ะพี่น้องผมได้เดินทางคนเดียวกับบ่แม่นคนเดียวดอกพี่น้องกับน้องลุงรวมเดินทาง2 คนจะเพิ่นกลับไปอีกไม้หนึ่งเป็นพอแม่งกิโน่นก็เลยโทรผมกลับมาเบิ่งก็เห็นอยู่พี่น้องแต่มันก็เริ่มสายแล้วสาธิคุดก็คือที่บ่ไหวพี่น้องก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้ยอดหอยที่ได้ที่มันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องไอ้ลาบอยู่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้คือสิแม่นฝากพี่ฝากน้องตำนี้ล่ะพี่น้องก็ลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ยอดหอยที่ได้ที่มันก็ได้ลาบอยู่พี่น้องนั่นถ้าหาดีๆใส่เวลาแน่กับสีมานอยู่เด้อพี่น้องเดินทางคนเดียวมันกับบกล้าไปไกลน้ำเล็บลาพี่น้องหาหอยเดือมันต้องจกตามโกนตามหูบางเทื่อการเดินทางคนเดียวมันกะบ่สบายใจล่ะพี่น้องแต่สำเนียงก็ถือว่าสุดยอดอยู่เอาชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องปลาคนส่งปลาขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้รอลุ้นน้ำกันมืออื่นว่าที่หาอยู่หากินแนวใดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ